มาต่อกันนะครับผมก็ได้ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปเรียบร้อยทรานซิสเตอร์ไดนะทรานซิสเตอร์ไดใหญ่นะครับก็จะเป็นไดหม้อแปลงนะครับลงกราวผ่านอาร์เซนแล้วก็มีทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนะครับก็ตามที่ต้นคลิปเลยนะครับคลิปยาวนะครับคลิปยาวนะดูแล้วจับจุดนะครับหลังจากนั้นนำไปใช้นะเวลาเราวัดนะก็วัดไฟสูงนะครับจุดที่ผมจะวัดนะครับก็มีไฟสูงนะครับจะได้เห็น320นะครับจากนั้นผมยังไม่วัดไฟที่ทรานซิสเตอร์ไดนะผมจะไปวัดไฟสแตนด์บายก่อนเลยนะครับข้างหลังนะไฟสแตนด์บายตรงนี้นะครับเนี่ยผมทำมาร์กไว้เนี่ยเห็นไหมครับมาร์กบวกมาร์กลบนะครับบวกลบเนี่ยบวกลบนะครับอันนี้คือต่อคาปาซิเตอร์นะครับบวกลบนะตรงนี้คือไฟสแตนด์บายนะครับไฟสแตนด์บายอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยยอมนี้เขาจะยิงไปนี่เลยนะครับประมาณนั้นตัวนี้เป็นไฟสูงนะครับตรงนี้เป็นจุดทรานซิสเตอร์ไดตรงนี้เป็นหม้อแปลงนะครับทำเสร็จเดี๋ยวเราค่อยพลิกนะครับเดี๋ยวผมต่อไฟเข้ามาก่อนนะครับ3 2 1นะครับวัดไฟสูงก่อนนะครับไฟสูงเข้าเครื่องเรียบร้อยไหมเช็คมีไฟนะครับมีไฟเข้านะครับจากนั้นผมวัดไฟต่ำเลยนะครับวัดไฟต่ำถ้าเห็น5 โวลต์ก็คือการซ่อมของเราเรียบร้อยครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมวัดดูมือนิ่งๆมือนิ่งๆนะครับมือนิ่งๆตรงนี้นะครับเนี่ยว้าวออกครับชุดเซลล์ออสซิลเลตติ้งของเราที่ซ่อมออกเรียบร้อยนะ5 โวลต์นะครับเรียบร้อยนะครับผมปิดก่อนนะครับออกเรียบร้อยนะครับออกเรียบร้อยเนี่ยแสดงว่าไฟสแตนด์บายออกแล้วนะครับแล้วก็จะต้องมีไฟสวิตช์แน่เลยนะครับจะต้องมีไฟสวิตช์เส้นสีเขียวแน่นะครับเดี๋ยวผมวัดไฟสวิตช์นะครับบางทีมันอาจจะหลุดเฟรมไปนะครับท่านผู้ชมนะหลุดเฟรมนะครับเดี๋ยวผมวัดเส้นสีเขียวนะครับเส้นสีเขียวเป็นเส้น power on ถ้า power on ออกเนี่ยถือว่าใช้งานได้เลยนะครับจากนั้นก็รอไดร์เลยนะครับรอไดร์ power on ก็ออกครับ power on ออก5 โวลต์นะเป็นไฟสวิตช์รอให้เราเปิดเครื่องถ้าจัมป์ power on เนี่ยนะครับ power on ก็จะลงกราวทันทีนะครับ power on ลงกราวทันทีปั๊บไฟก็จะส่งสัญญาณมาไดร์ขาเกตของทรานซิสเตอร์ไดร์ชุดหลักนะครับรุ่นนี้เขาใช้ทรานซิสเตอร์หมดเลยนะครับใช้ทรานซิสเตอร์ไดร์นะครับเนื่องจากว่าเป็น power supply ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะเป็นตั้งแต่ socket 775นะครับท่านผู้ชมนะครับก็นานมากนะครับหลายปีอันนี้เป็นไฟสแตนด์บายนะครับออก 5.16 5.17 นะครับแสดงว่าตัวต้านทานที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับใช้งานได้นะครับไดโอดที่เราใส่เข้าไปใช้งานได้ตัวต้านทานใช้งานได้ไดโอดก็จะเป็นไดโอดฟาสต์สวิตช์นะครับ IN4118 นะเป็นเบอร์มาตรฐานเลยที่จะต้องมีติดตัวช่างทุกคนนะครับ IN4118 ถูกนำมาใช้เยอะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะวัดเฮิร์ตนะครับผมปรับมิเตอร์มาวัดเฮิร์ตผมจะวัดเฮิร์ตตรงไฟสูงนะครับเป็นจุดที่ผมจะวัดคือจุดที่ทรานซิสเตอร์ไดตัวเล็กนะผมจะไม่วัดจุดทรานซิสเตอร์ไดตัวใหญ่ผมอยากจะรู้ว่าเขาสวิตช์ด้วยความถี่กี่เฮิร์ตนะครับเดี๋ยวผมวัดนะครับผมเปิดไฟเข้ามาครับ3 2 1นะครับบางทีเราอาจจะเห็นไฟแวบนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะผมจะวัดว่ากี่เฮิร์ตนะครับจะบุ้มไหมวัดไม่ได้วัดได้นะครับ320 กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับมันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับมันกระพริบเร็วขนาดนั้นเชียวเหรอนะครับไม่แน่ว่าเขาวัดแบบนี้หรือเปล่านะการวัดเฮิรตซ์อาจจะวัด2 อันหรือวัดอันเดียวผมก็ไม่แน่ใจนะครับวัดดูมันได้ตั้ง300 กิโลเฮิรตซ์นะมันใช่เหรอครับเนี่ยนะครับใช่เหรอต้องเอาสโคปมาจับนะครับต้องเอาสโคปมาจับเดี๋ยวผมวัดสโคปดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมวัดสโคปเดี๋ยวผมวัดแรงดันก็ได้ผมยังไม่วัดเฮิรตซ์นะผมจะวัดแรงดันขา B นะครับวัดแรงดันขา B ว่าขา B ของทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยว่าเขามีการชาร์จไฟเข้ามาอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมวัดเลยนะครับไม่เป็นไรไม่ช็อตแล้วครับเพราะว่าเราซ่อมได้แล้วถึงเสียอีกผมก็ซ่อมได้นะครับวัดที่ขา B นะครับช็อตไหม0.6 นะครับถูกต้องนะครับได้ 0.6 อยู่แล้วโอเคนะผมปิดนะครับผมวัดตรงนี้ครับแรงดันได้ 0.6 นะครับก็ตามสูตรเลยนะครับวัดเทียบกราวนะครับเราวัดเทียบกราวนะตรงนี้นะครับวัดโวลต์นะครับเทียบกราว
ทรานซิสเตอร์เนี่ยเวลาที่เขาทำงานแรงดันขา B เนี่ยจะเหลือ 0.6 นะครับถ้าเทียบกราวจะมีความต่างศักย์ระหว่างกราวเนี่ยอยู่ 0.6 ตัวนี้ก็คือทรานซิสเตอร์เวลาเขาทำงานได้ 0.6 แต่เวลาเขาทำงานนะครับมันจะมีความถี่ที่ไวมากนะครับได้เขามีการฟลิปฟลอปที่ไวนะครับฟลิปฟลอปไวเนี่ยนะครับมีการดิสชาร์จไวนะครับความถี่ก็อาจจะสูงนะครับผมอยากวัดด้วยสโคปนะเดี๋ยวผมขอวัดด้วยสโคปนะผมอยากรู้นะครับผมอยากรู้ว่าเขาวัดสัญญาณตอนที่เขาสวิตช์สัญญาณเนี่ยเขาทำได้ไหมเราวัดตรงนี้ก็ได้นะครับเราวัดที่ขา B เนี่ยเราไม่ต้องวัดที่ขาเกตหรือขา B ใหญ่ของทรานซิสเตอร์ใหญ่ถ้าเป็น MOSFET ก็คือขาเกตแต่ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็คือขาเบสนะครับผมจะวัดที่ทรานซิสเตอร์ไดเลยวัดตรงนี้เราก็รู้ดิวตี้ไซเคิลตรงนี้อยู่แล้วนะครับเหมือนกันนะครับเพียงแต่มันจะอินเวอร์ตกันนะครับเพียงแต่มันจะอินเวอร์ตกันถ้าตรงนี้ดิวตี้ไซเคิล 10% นะครับตรงนี้ก็จะปิด 10% นะครับเปิดนานเนี่ยมันจะอินเวอร์ตกันเหมือนกับเราศึกษาที่ระบบคลาส A คลาส B นะครับตามคลิปนะสำคัญนะครับตรงนี้สำคัญมากนะต้องจินตนาการให้ออกแล้วก็ต้องฝึกเดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณเซลล์ออสซิเลตติ้งนะครับว่าเขาทำการปิดเปิดไวหรือเปล่านะครับจุดวัดที่ปลอดภัยนะครับก็คือทรานซิสเตอร์ไดนะครับเราไม่ควรวัดในจุดขาเกตของ MOSFET ชุดใหญ่นะครับหรือทรานซิสเตอร์ชุดใหญ่ที่ไดไฟจากหม้อแปลงเนี่ยตัวนี้เป็นไฟ300โวลต์นะครับถ้าเราวัดผิดพลาดนะครับไฟ300จะวิ่งเข้าสโคปเรานะครับไม่แน่ว่าเราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับป้องกันการช็อตอะไรแล้วก็ผมวัดทรานซิสเตอร์ไดตัวนี้ครับวัดได้นะครับวัดได้ตอนที่เขาทำงานเนี่ยวัดได้นะครับพวกทรานซิสเตอร์ไดเล็กๆเนี่ยนะครับผมเคยวัดอยู่นะครับผมอยากจะรู้ว่าความถี่เท่าไหร่ C ตัวเนี้ยนะครับมีการชาร์จแล้วเก็บประจุไวขนาดไหนเดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการซีนนะครับเผื่อมือผมพลาดไปโดนนะครับแต่ว่าผมเดี๋ยวเอาแล้วกราวผมจะเอาตรงไหนล่ะทีนี้ นั่นน่ะสิเดี๋ยวผมหาจุดกราวเป็นหม้อแปลงตัวนี้ได้นะครับกราวนะครับเดี๋ยวผมแหวะนิดนึงนะครับแหวะเอากราวนิดนึงนะครับเราจะต้องมีจุดกราววัดด้วยนะครับผมแหวะนิดนึงนะจุดนี้นะครับจุดนี้คือกราวนะครับกราวหรือขั้วลบผมวัดจุดนี้นะครับกับขาเบสนะครับขาเบสของทรานซิสเตอร์ไดตัวเล็กนะครับขาเบสของทรานซิสเตอร์ไดตัวเล็กก็จะเป็นจุดตรงนี้นะครับจุดเล็กๆตรงนี้นะจุดตรงนี้นะครับเนี่ยครับแบบนี้ก็ได้นะครับ3 2 1นะครับวัดครับวัดมีความถี่มีความถี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวผมปรับขึ้นนะผมปรับเป็น2โวลต์ต่อช่อง1โวลต์ต่อช่องก็ได้ผมอยากรู้นะครับมีความถี่ผมว่า1โวลต์ต่อช่องนะมีความถี่ครับคุณผู้ชมเขาคลายเร็วมากได้แล้วครับนี่คือความถี่นะนี่แหละเป็นสัญญาณซอเลยนะครับนี่แหละอันนี้แหละคือความถี่ครับท่านผู้ชมกระตุกเป็นจังหวะเห็นไหมครับเป็นความถี่นะเห็นไหมเป็นซอเลยนะครับกี่เฮิร์ตซ์ล่ะคราวนี้จะรู้ว่ากี่เฮิร์ตซ์เราจะต้องขยายออกครับผมลองขยายนะเป็นสัญญาณซอเลยครับคุณผู้ชมนะอีกทีนะไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตวัดเฟกคูซี่ไม่ได้นะครับวัดเฟกคูซี่ไม่ได้ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะได้แล้วผมลองเอาเป็น AC นะผมลองเอาเป็น AC นะครับผมก็ลืมนะครับผมเอา AC นะครับอยากจะรู้ว่าเขาจับเฮิร์ตได้ไหมเปิดไฟเข้ามา3 2 1นะครับตอนนี้วงจรของเราทำงานได้เพียงแต่เราอยากรู้จะเป็น duty cycle ไม่ได้เลยนะครับจะเป็น duty cycle ไม่ได้เลยนะครับ
เอา200มิลลิโวลต์สิสรุปแล้วก็มีรูปพันธุ์ครับแต่จับเฮิร์ตไม่ได้นะเนี่ยครับรูปเฮิร์ตเขาจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจะเป็นซอนะครับวัดได้300กิโลเฮิรตซ์ครับถูกต้องนี่ต้องวัดเป็น AC นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะผมให้ดูเต็มถูกต้องครับวัดได้ครับแต่ว่าเขาจะดิสชาร์จไวนะครับในระดับ0.6 โวลต์นะครับ0.6 โวลต์ก็คือประมาณ500มิลลิโวลต์นะครับเราจับต่อช่องเนี่ย500มิลลิโวลต์จะจับได้ครับใช้สโคปจับเลยนะครับเดี๋ยวจับโคลบนะครับนี่ครับคือซอนะครับได้300กว่ากิโลเฮิรตซ์แหละครับเดี๋ยวพอดีมันเป็นสัญญาณที่ไม่ลงลึกมากนะครับเอา200มิลลิโวลต์ครับ200มิลลิโวลต์เนี่ยเห็นซอเลยผมไม่มีมือแคปเจอร์นะครับเนี่ยครับแสดงว่าดิจิตอลมัลติมิเตอร์ที่เราวัดเมื่อกี้ที่เราวัดเฮิร์ตนะครับวัดข้างเดียวได้300กิโลเฮิรตซ์ถูกต้องครับนี่แหละครับคือพันของระบบเซลล์ออสซิลเลตติ้งได้300กว่ากิโลเฮิรตซ์โอ้โหไวมากแม้สัญญาณไม่สวยเท่า Square Wave นะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เป็นรูปสัญญาณพันเหมือนกันรูปสัญญาณพันเนี่ยก็หมายถึงสัญญาณปิดเปิดนั่นแหละปิดเปิดสลับกันปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดสลับกันนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวอีกทีนะโอเคนะครับอีกทีนะวัดสัญญาณพันอีกทีครับ3 2 1นี่คือสัญญาณพันนะครับสัญญาณพันของระบบเซลล์ออสซิลเลตติ้งนะครับที่สมบูรณ์แบบสัญญาณซออาจจะไม่ลงลึกมากแต่ก็มีการปิดเปิดที่สวยงามนะมีการคลายประจุที่สวยงามนะครับประมาณนั้น300กว่ากิโลเฮิรตซ์นะครับวัดได้300กิโลเฮิรตซ์เนี่ยทำบัคคอนเวอร์เตอร์ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็คือบัคคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้แหละครับคือบัคคอนเวอร์เตอร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับน่าจะจบคลิปแล้วนะครับใช้งานได้แล้วนะครับไฟสแตนด์บายออกเรียบร้อยนะเนี่ยครับเนี่ยผมจับสายนะครับเนี่ยนี่คือมิเตอร์นะเนี่ยไฟสแตนด์บายออก5โวลต์นะครับตัวนี้มีกระแสแน่นอนนะครับถูกต้องนะครับไม่ต้องเอาหลอดเข้ามาจับนะครับก็เดี๋ยวเราใส่ทรานซิสเตอร์ตัวเต็มเลยนะครับระบบเซลล์ออสซิลเลตติ้งนะครับสรุปแล้วก็คือเป็นสัญญาณความถี่สูงได้เหมือนกันนะครับตัวคาปาซิเตอร์เนี่ยยิ่งค่าต่ำนะครับจะได้ความถี่สูงนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าการดักเก็บประจุเนี่ยนะครับมันจะดักเก็บแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ประจุที่เหลือก็จะล้นไปนะครับหมายถึงว่ามันดักประจุก่อนนะครับตัวเก็บประจุจะต้องคั่นระหว่างทางนะไม่ใช่เอาไปไว้ตรงปลายเลยปลายสุดเลยก็ไม่ได้จะต้องคั่นระหว่างทางเดินนะครับตามเดินไฟฟ้ามันจะเดินตามเส้นอยู่แล้วนะครับนั่นแหละคือการเดินทางของไฟฟ้านะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็นำไปประยุกต์การใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ